นี่คือจุดที่คนไทยเข้าใจผิดกันมากที่สุดในโลกโภชนาการคนไทยส่วนใหญ่มักจะสับสนระหว่างอาหารรสเปรี้ยว acidic foods เช่นมะนาวสับปะรดกับอาหารที่ก่อให้เกิดกรดในร่างกาย acid forming food ในทางชีวเคมีแล้วรสชาติในเวลาที่เรากินอาหารไม่มีผลอะไรเลยครับกับที่ว่าเลือดจะเป็นกรดหรือด่างสิ่งที่สำคัญคือเท่าทางเคมีภาษาอังกฤษว่า metabolic ashตะกอนที่หลงเหลืออยู่หลังจากที่ร่างกายเผาผลาญอาหารนั้นจนหมดแล้วต่างหากส่วนประกอบในอาหารที่จะก่อให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรด metabolic acidosis ได้จะต้องเป็นสารอาหารที่เมื่อถูกเผาผลาญแล้วกลายร่างเป็นกรดรุนแรงจนร่างกายต้องดึงถังดับเพลิงด่างไบคาร์บอเนตออกมาใช้จนหมดหน้าตักท้ายคลิปจะมีการจัดอันดับอาหารที่ก่อกรดมากที่สุดให้ท่านผู้ชม7อันดับด้วยวิดีโอนี้จะมาบอก3ตัวการทางเคมีที่ซ่อนอยู่ในอาหารตีพิมพ์ใน Nutritional Journal 2020 นักวิจัยในมหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่าตัวการหลักที่ทำให้ค่าความเป็นกรดพุ่งสูงมาจากกรดอะมิโนที่มีกรรมฐานเป็นองค์ประกอบซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับเมทิโอนีนและซิสเตอีนภายในโครงสร้างโมเลกุลของพวกเขาจะมีอะตอมของกรรมฐานซัลเฟอร์อยู่เมื่อตับของท่านผู้ชมเผาผลาญโปรตีนเหล่านี้เพื่อใช้เป็นพลังงานกรรมฐานจะถูกออกซิไดซ์เปลี่ยนร่างกลายเป็นกรดซัลฟูริกหรือกรดกรรมฐานดีๆนี่เองครับและนี่คือกรดแก่ที่รุนแรงมากไตของท่านผู้ชมต้องทำงานหนักมากเพื่อขับทิ้งและเลือดท่านผู้ชมต้องรีบไปดึงแคลเซียมจากกระดูกหรือใช้ด่างสำรองในเลือดมาสะเทินฤทธิ์มันทันทีแล้วแหล่งที่พบสูงที่สุดเมทิโอนีนกับซิสเตอีนคือเนื้อสัตว์โปรตีนสูงครับท่านผู้ชมเนื้องูเนื้อไก่เนื้อวัวและไข่แดงคือแหล่งกำเนิดกรดกรรมฐานที่สูงที่สุดในร่างกายคุณตัวการตัวที่2ซัลฟัสเวลาที่เรารับประทานอาหารจากสัตว์ animal based product เราจะได้ส่วนประกอบอินทรีย์จาก DNA ของเนื้อสัตว์และเราก็จะได้ฟอสฟอรัสสังเคราะห์จากสารกันบูดที่ใส่เข้ามาในอาหารเมื่อร่างกายย่อยและเผาผลาญแล้วจะส่งผลผลิตให้กลายเป็นกรดฟอสฟอริกแม้ถึงจะไม่แรงเท่ากรดกรรมฐานแต่ก็เพิ่มภาระประจุบวกให้เลือดอย่างมหาศาลได้แหล่งที่พบฟอสฟอรัสสูงที่สุดเลยในธรรมชาติคือเนื้อสัตว์และนมวัวส่วนสารปรุงแต่งฟอสเฟตในเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมน้ำอัดลมสีดำพวกนี้ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้เกือบ 100% ทำให้ค่ากรดพุ่งเร็วมากตัวการตัวที่3คลอไรด์ตัวโซเดียมตัวนี้หลายคนคิดว่ามันเป็นกลางหรือเป็นด่างแต่ตัวคลอไรด์เองมีฤทธิ์เป็นกรดการกินเค็มจัดโดยที่ไม่มีโพแทสเซียมไปฆ่าน้ำหน้าจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า hyperchloremic acidosis ทำให้ไตสูญเสียความสามารถในการสร้างไบคาร์บอเนตกลับคืนมาอีกเรามาดูสมการวัดค่าความเปรี้ยวในเลือดในงานวิจัยนี้นักเคมีได้ใช้สูตรที่เรียกว่า P-Poral Potential Renal Acid Load เพื่อคำนวณว่าอาหารชิ้นนั้นจะก่อกรดมากแค่ไหนเราจะต้องรู้ปริมาณโปรตีนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมและแคลเซียมในอาหารชนิดนั้นจากสมการนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทีมก่อกรดก็คือโปรตีนกรรมฐานและฟอสฟอรัสแต่ทีมดับเพลิงคือโพแทสเซียมแมกนีเซียมและแคลเซียมอยู่ในผักและผลไม้บทสรุปของสมการง่ายๆเลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมกินเนื้อสัตว์ที่มีเมทิโอนีนสูงอย่างเนื้อแดงเนื้องูคุณไม่ได้แค่กินโปรตีนแต่คุณกำลังกินสารตั้งต้นกรดกรรมฐาน sulfuric acid precursor เข้าไปด้วยเมื่อเนื้อสัตว์ถึงปากเต็มไปด้วยกรรมฐานการเผาผลาญตับก็จะเปลี่ยนเป็นกรรมฐานได้กรดซัลฟูริกเทลงกระแสเลือดทำลายไตร่างกายจะตกใจที่ pH ร่วงรีบดึงไบคาร์บอเนตแคลเซียมจากกระดูกและกล้ามเนื้อมาละลายกรดผลลัพธ์คือถังดับเพลิงบัฟเฟอร์ของท่านผู้ชมพร่องลงเรื่อยๆสภาวะ low grade metabolic acidosis ก็จะเกิดขึ้นสรุปสั้นๆสภาวะเป็นกรดไม่ได้เกิดจากการกินของเปรี้ยวมะนาวแต่จริงๆแล้วมันเป็นด่างด้วยซ้ำเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
แต่กรดเกิดจากการกินกัมมันถันในโปรตีนของสัตว์และฟอสฟอรัสโดยไม่กินเกลือแร่จากผักเข้าไปด้วยเพื่อดับไฟหากกัมมันถันคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เลือดกลายเป็นกรดเมทโอนินคือยานพาหนะที่ส่งกัมมันถันเข้ามาถ้าเรารู้ว่าใครคือตัวพ่อที่พกพาเชื้อเพลิงมามากที่สุดมันเป็นกุญแจสำคัญในการดับไฟในร่างกายนี้หลายคนคิดว่าเนื้อแดงเท่านั้นคือผู้ร้ายแต่เมื่อเรากางตำราโภชนาการระดับโมเลกุลค่ามิลลิกรัมเพอร์100 กรัมมิลลิลิตรเราจะพบความจริงที่อาจจะทำให้สายสุขภาพต้องสะดุ้งอันดับที่1อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านผู้ชมคิด7อันดับอาหารเมทโอนินสูงที่สุดอันดับที่7ปลาแซลมอนความเข้มข้น600ถึง700มิลลิกรัมปลาที่ได้ชื่อว่าราชาแห่งไขมันดีเป็นอาหารโปรดของคนรักสุขภาพแต่มันซ่อนมีดสั้นเอาไว้แทงข้างหลังท่านผู้ชมถึงแม้โอเมก้า3ช่วยลดการอักเสบแต่ปริมาณกัมมันถันในเนื้อสีส้มสวยนี้สูงพอที่จะทำลายสมดุลกรดด่างถ้าเกิดท่านผู้ชมกินมากเกินไปอันดับที่6เนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อหมูความเข้มข้น700ถึง850มิลลิกรัมโครงสร้างกล้ามเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่พวกนี้อัดแน่นไปด้วยพันธะกัมมันถันที่แข็งแรงต้องใช้กรดในกระเพาะสูงมากในการย่อยแล้วก็ทิ้งเท่า metabolic ash ไว้ในเลือดสูงอันดับที่5ปลาทูน่าปริมาณ800ถึง900มิลลิกรัมอาหารยอดฮิตของคนกินคลีนและนักลดน้ำหนักไขมันต่ำโปรตีนสูงแต่หารู้ไม่ว่าความลีนของเนื้อมันแลกมาด้วยความหนาแน่นของเมทิโอนีนที่สูงกว่าเนื้อวัวด้วยซ้ำยิ่งลีนยิ่งอัดแน่นไปด้วยกรดอะมิโนเจ้าปัญหาครับอันดับที่4อกไก่งวงเนื้อไก่ความเข้มข้น900ถึง100มิลลิกรัมความช็อกนี้คือจุดที่คนรักสุขภาพมักพลาดท่าเราเชื่อว่าอกไก่คืออาหารที่ขาวสะอาดแต่ในเชิงชีวเคมีเนื้อสัตว์ปีก poultry มีความเข้มข้นของเมทิโอนินสูงกว่าเนื้อแดงอย่างน่าตกใจเพราะโครงสร้างกล้ามเนื้อของมันต้องเบาแต่เหนียวแน่นจึงต้องใช้พันธะกัมมันถันยึดโยงสูงอันดับที่3ชีสโดยเฉพาะพาร์เมซานชีสความเข้มข้น950ถึง 1,100 มิลลิกรัมระเบิดเวลาในรูปแบบก้อนนมแปรรูปการระเหยน้ำออกหมดจนเหลือแต่โปรตีนเข้มข้นทำให้เนยแข็งชนิดนี้กลายเป็นแหล่งรวมเมทิโอนีนชั้นยอดเคยโรยหน้าสลัดเบาๆคุณอาจจะกำลังเติมเชื้อกรดลงไปโดยไม่รู้ตัวนะครับอันดับที่2ไข่ขาวผง dried egg whitesความเข้มข้นสูงมาก 2,800 ถึง 3,000 ต่อ 100 กรัมไข่สด1ฟองนะครับมีเมทิโอนีนราวๆ 200 ถึง 300 มิลลิกรัมดูไม่เยอะแต่สำหรับนักกล้ามหรือผู้ป่วยที่กินไข่ขาวผงหรือไข่ขาวต้มวันละ 10 ถึง 20 ฟองท่านผู้ชมกำลังอัดฉีดสารตั้งต้นกรดซัลฟูริกเข้าสู่ไตโดยตรงในปริมาณมหาศาลอันดับ1ถั่วบราซิลความเข้มข้น 1,100 ถึง 1,200 มิลลิกรัมสูงลิ่วในแร่ธาตุเซเลเนียมเป็นราชาแบบเงียบๆที่ไม่น่าเชื่อว่าพืชจะครองแชมป์บราซิลคือเมล็ดพืชที่มีสัดส่วนเมทิโอนีนต่อโปรตีนสูงที่สุดในโลกข้อสังเกตแม้จะมีสูงแต่ในชีวิตจริงเรากินบราซิลนัทก็แค่ 2-3 เม็ดปริมาณ 10-15 กรัมเราก็จะรับเมทิโอนีนไม่เยอะเท่ากับการกินสเต็กอกไก่300 กรัมด้วยซ้ำครับสังเกตอะไรไหมครับในกลุ่มคลีนอกไก่ปลาทูน่าไข่ขาวที่เราถูกสอนให้กินเพื่อสร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูร่างกายกับกลายเป็นกลุ่มที่มีเมทิโอนีนสูงกว่าเนื้อวัวที่คนกลัวนักหนาเสียอีกนี่คือกับดักของวงการโภชนาการการกินสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องบาปร่างกายต้องการเมทิโอนีนไปเริ่มกระบวนการเมทิเลชันเพื่อซ่อมแซม DNA แต่ปัญหาคือปริมาณและแหล่งที่มาเมื่อท่านผู้ชมโหมกินอกไก่ปั่นไข่ขาวต้มมื้อละ 5-6 ฟองเพื่อหวังโปรตีนท่านผู้ชมกำลังอิมพอร์ตกัมมันถันจำนวนมหาศาลที่ตับต้องเปลี่ยนเป็นกรดซัลฟูริกและผลักภาระให้ไตขับออกจนร่างกายสูญเสียสมดุลแร่ธาตุกรดและด่างทางออกไม่ใช่การเลิกกินโปรตีนแต่คือเลือกแหล่งที่มาของโปรตีนเปลี่ยนจากโปรตีนสัตว์เป็นโปรตีนพืชที่มีความเป็นด่างสูงเลือกแหล่งโปรตีนที่มีเมทิโอนีนต่ำกว่าถั่วเลนทิลถั่วขาวถั่วแดงเพื่อเจือจางความเข้มข้นของกรดตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับสภาวะกรดเมตาบอลิก
ไม่ใช่แค่ตัวเลข pH ในเลือดลดลงอย่างเดียวแต่มันเหมือนสภาวะแวดล้อมในร่างกายที่ค่อยๆเปลี่ยนจากทะเลที่สมดุลกลายเป็นน้ำที่เริ่มกัดกร่อนสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อาศัยอยู่ในนั้นเอนไซม์โปรตีนเซลล์ประสาทกล้ามเนื้อหัวใจทุกอย่างถูกบังคับให้ทำงานในเคมีที่ผิดไปจากธรรมชาติของมันเมื่อเลือดคุณเป็นกรดเอนไซม์ในร่างกายเราถูกออกแบบให้ทำงานได้ดีที่สุดใน pH ที่แคบมากเมื่อเลือดเป็นกรดโปรตีนจะเปลี่ยนรูปเอนไซม์จะจับสารตั้งต้นได้แย่ลงปฏิกิริยาเคมีช้าลงไมโตคอนเดรียผลิตพลังงานลดลงผลลัพธ์ที่คนไข้จะรู้สึกก็คืออ่อนเพลียลึกๆเหนื่อยง่ายแม้ไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยกล้ามเนื้อไม่มีแรงระบบประสาทอาจจะรวนด้วยความเป็นกรดเปลี่ยนสมดุลไอออนรอบเซลล์ประสาทได้เลยนะครับไฮโดรเจนฟอสฟอรัสและแคลเซียมทำให้ส่งสัญญาณผิดจังหวะอาการที่เกิดขึ้นได้คือปวดศีรษะสับสนง่วงซึมเวียนศีรษะในรายที่รุนแรงถึงขั้นชักและหมดสติได้เลยคนไทยเคยเป็นที่กินคีโตเจนิกไดเอทมากเกินไปร่างกายเป็นกรดอย่างชะงักงันได้ต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกล้ามเนื้อหัวใจหดตัวได้ไม่เต็มที่กล้ามเนื้อรวมถึงหัวใจพึ่ง pH ที่สมดุลแคลเซียมเข้าออกจะได้ถูกต้องแต่เมื่อไหร่เลือดเป็นกรดแคลเซียมจะจับโปรตีนหดตัวผิดแรงบีบของหัวใจลดลงความดันตกอาการที่ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตได้คือใจสั่นเหนื่อยง่ายหายใจเร็วอ่อนแรงทั่วร่างกายระบบหายใจก็มีสิทธิ์จะบกพร่องหายใจลึกหายใจเร็วแน่นหน้าอกหอบหืดเหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุนี่เป็นแค่อาการเริ่มต้นของการที่เลือดเป็นกรดเท่านั้นนะครับเรามาปรับร่างกายโดยการใช้โภชนาการรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับมนุษย์จริงๆเคมีร่างกายของเราจะได้ไม่ผิดพลังงานก็ไม่พลอยผิดไปด้วยไฟฟ้าและการหดตัวของกล้ามเนื้อก็จะไม่ผิดเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ท่านผู้ชมทำให้ร่างกายทั้งระบบทำงานต่ำกว่าศักยภาพของชีวิตการใช้ชีวิตที่ pH เป็นกลางจะทำให้ร่างกายท่านผู้ชมหันมาขอบคุณและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด